ไม่ได้เจอพี่ป๊อปมาแบบนานมากแล้วเหมือนกันนานจริงคือแบบเหมือนพอเรียนจบมาเราก็ไม่เจอใครนะรุ่นน้องยิ่งไปกันใหญ่เลยจริงๆพี่ป๊อปก็นอกจากเป็นเพื่อนของพี่ชายแล้วก็เป็นรุ่นพี่ที่เซนคาเบียแล้วรุ่นพี่ที่ถาปัดจุฬา ID แล้วด้วยนะฮะป๊อปก็เป็นพี่ติวผมอีกด้วยแต่ว่าด้วยที่ติดตอนแรกไม่รู้จะติดได้ยังไงงงอยู่ไงตอนแรกก็ยังคิดว่าพี่ยังอยู่แถวโซนพุทธมณฑลฝั่งธนอยู่เลยนะฮะทำไมไปไงมาไงถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ฮะก็เดิมทีก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่พอเหมือนแบบว่าหลังจากแต่งงานแล้วเนี่ยคือก่อนแต่งงานเรารู้สึกว่าเราขับรถไปออกนอกเมืองเข้าเมืองอะไรง่ายใช่ป่ะพอแต่งงานแล้วก็เพื่อให้สะดวกทั้งสองคนเราก็อยู่คอนโดไปอยู่คอนโดกันอยู่ในทองหล่ออะไรเงี้ยครับทีนี้พออยู่ในทองหล่อกันไปสัก 2-3 ปีอะไรเงี้ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเหมือนว่าที่เต็มแล้วนะเพราะแต่ละคนก็ซื้อของกันนะนึกว่าจะแบบมีลูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยที่เต็มซื้อของกันเยอะแล้วก็ว่าห้องเต็มแล้วมันคงขยับอะไรไม่ได้แล้วแบบคนมีบ้านมั้งอะไรเงี้ยเพื่อให้มันแบบจัดสรรอะไรได้เป็นที่เป็นทางหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบว่าคุยกันว่างั้นสร้างบ้านละกันก็ที่บ้านแฟนเขาเนี่ยเขาก็เหมือนแบบว่ามีพื้นที่ส่วนตัวเขาอยู่อะไรเงี้ยถ้างั้นก็เราก็มาดูโลเคชั่นว่ามันกำลังดีนะตรงนี้อะไรเงี้ยมันแบบร่มรื่นดีเงียบดีอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่างั้นเอาแอเรียตรงนี้ละกันที่บ้านเขาเลยก็โอเคงั้นเอาพื้นที่ตรงนี้ไว้สำหรับสร้างละกันก็เลยได้โลเคชั่นที่ว่างั้นมาสร้างบ้านครับอันนี้ที่ดินประมาณเท่าไหร่ครับพี่ครึ่งไร่200 ตารางวา200 ตารางวาครับแล้วก็นอกจากมันเข้ามาในซอยนิดนึงแล้วก็อย่างที่พี่บอกว่าซอยมันดูร่มรื่นแล้วก็จะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้ที่เราอยู่มันก็เปิดโล่งด้วยนะพี่แล้วก็ข้างๆก็ไม่ได้มีตึกสูงอาจจะมีแค่ฝั่งนี้ที่เป็นอพาร์ตเมนต์ใช่ครับแต่ก็มีต้นไม้ใหญ่ที่ช่วยบังมุมมองอะไรด้วยเปิดโล่งจริงครับมันมีพื้นที่ประมาณนึงมันก็ไม่อึดอัดอะไรเงี้ยครับจริงๆพี่เองก็ด้วยคำที่เรียนถาปัดแล้วก็มีเพื่อนที่แบบโอ้โหเป็นสถาปนิกแบบว่าดังๆหลายคนเลยตอนแรกที่จะสร้างบ้านเคยคิดไหมครับว่าจะให้เพื่อนมาช่วยออกแบบเป็นฟีลลิ่งในฝันเลยนะว่าให้เพื่อนมาช่วยออกแบบเพื่อนถามไปช่วยออกแบบให้แต่คือเพื่อนก็เก่งเกินไปเก่งไปแล้ววงเล็บแพงไปว่าพี่ใช่คือเพื่อนแบบจริงๆรุ่นพี่ก็เก่งๆหลายคนนะใช่เพื่อนแบบโอ้ยดิวคือแบบเพื่อนแบบรางวัลหรือตื่นก็ได้พี่เต้นเลยคือมันรับรางวัลกันทุกปีคือรับรางวัลทุกปีเราก็แบบว่าโหไม่ไหวว่ะไม่หรอกคืออย่างนึงคือว่าพอสร้างบ้านแล้วเราไม่ได้ไม่เชิงว่ามีไอเดียแบบว่า from scratch ตั้งแต่แรกก็เหมือนแบบเฮ้ยเราอยากได้อะไรแล้วเราก็นึกไม่ออกว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเริ่มยังไงสมมติว่ามีพื้นที่เนี้ยดีไซน์บ้านหน่อยเราก็รู้สึกว่ามันยังไงวะมันจะมาจากไหนยังไงไม่รู้อะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนแบบไม่ได้กวนเพื่อนอะไรไม่ได้ปรึกษาเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วทีนี้แบบเราไปเจอตัวของผู้รับเหมาที่เขาสร้างบ้านลักษณะนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจอตัวที่เขาเป็นสถาปนิกด้วยครับพอดีมันคงอารมณ์เหมือนแบบอยู่บ้านจัดสรรแล้วเราดูแบบบ้านแล้วเราถูกใจอะไรอย่างเงี้ยมั้งมันคงคล้ายๆอย่างนั้นแล้วเราเลือกไปอยู่หมู่บ้านนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะอันนี้ก็คือคล้ายๆกันแต่พอดีว่าเราเจอตัวผู้รับเหมาที่เขาสร้างบ้านไปทีละหลังสร้างทีละหลังเราก็ไปเจอแล้วรู้สึกว่าว่ะเราว่าเราชอบอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้เริ่มคุยกับเขาแล้วก็ develop ขึ้นมาเป็นตัวบ้านนี้อะไรตอนแรกที่ผมเห็นบ้านพี่ก็คือมันเป็นบ้านชั้นเดียวแล้วก็รู้สึกได้ถึงความเป็นแบบญี่ปุ่นไม่รู้ด้วยอะไรสักอย่างนึงฮะแล้วก็เลยสนใจก็เลยลองถามพี่มาแล้วก็เพิ่งมารู้ว่าจริงๆอันนี้มันเป็นลักษณะของจะเรียกว่าบ้านสำเร็จรูปก็ได้ใช่ไหมพี่ก็ประมาณนั้นโดยขั้นตอนเขาเป็นประมาณยังไงนะเวลาก็อันนี้คือไอ้ฟีลลิ่งญี่ปุ่นใดๆเนี่ยเราคิดว่าก็คงมาจากไอ้ตัววิธีการใช้เสาไม้อะไรต่างๆซึ่งอันนี้ก็คือมันก็คือไอ้ตัวไม้ฮินุกิของญี่ปุ่นนั่นแหละที่มันอิมพอร์ตมานี่คือนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยใช่ครับเดิมทีเขามีบ้านตัวอย่างที่มันเป็นไซส์แบบเล็กๆประมาณนึงใช่ป่ะครับไซส์แบบรีสอร์ทใช่แล้วเราไปดูเราก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่พอสำหรับเราอยู่จริงๆเวลาใช้งานจริงๆตลอดทุกวันอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบงั้น develop ไซส์บ้านพอได้ไซส์บ้านที่เราต้องการเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะส่งแบบแปลนเนี้ยกลับไปที่ประเทศญี่ปุ่นก็ประมาณว่าเขามีพาร์ทเนอร์เป็นบริษัทไม้ที่ญี่ปุ่นก็คือจะคำนวณไม้มาให้ว่าอันนี้ต้องใช้ไม้กี่ท่อนไม้กี่ท่อนตรงผนังต้องมีอะไรบ้างตัวเสามีกี่ท่อนแล้วเขาก็จะตัดไม้ครับไอระยะเวลาเนี่ยใช้ประมาณ3 เดือนเขาตัดไม้ที่กับมีปั๊มตาชื่อบ้านมาให้อะไรเงี้ยบ้านชื่อนี้มันจะอยู่ตรงแบบว่า
มีเสาพวกเสาต่างๆมันจะมีซ่อนอยู่อะไรเงี้ยเป็นเบอร์ไม้แล้วเขาก็จะชิปมาครับชิปเรือมาเพื่อมาส่งที่เมืองไทยแล้วก็จะมาตั้งเต็นท์กันประกอบกันก็ใช้เวลาประกอบกันประมาณเดือนครึ่งอะไรเงี้ยครับก็ขึ้นมาเป็นเรียบร้อยเลยอยู่ได้ประมาณนั้นเหมือนเลโก้อย่างนี้นะพี่ใช่มันก็ประมาณแบบเหมือนเราเล่นเลโก้นะแล้วทีนี้ตอนที่เขามาประกอบเนี่ยเรื่องของโครงสร้างเป็นยังไงครับพี่ฐานรากเสาเข็มหรืออะไรตัวบ้านเราจะใช้เป็นเหมือนเสาเข็มเหล็กครับพื้นเดิมมันจะเป็นเหมือนแบบว่าก็มีการถมไว้ประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยครับตัวเข็มเหล็กก็ที่เราลงไว้ก็น่าจะประมาณ60-70ต้นได้ที่ลงไปแล้วก็ประกบด้วยตัวเสาไม้เลยครับซึ่งก็จะมีข้อดีเรื่องของการที่มันไม่ได้เป็นตอกแบบทำให้เกิดสะเทือนเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยพี่แต่ตรงนี้ก็จะเห็นว่าด้านใต้เองมันเป็นลักษณะเหมือนใต้ถุนด้วยคือใช่ครับเป็นช่องว่างแบบนี้นะฮะใช่ครับแล้วคือมันเผื่อไว้สำหรับการเซอร์วิสอะไรด้วยไหมฮะหรือว่าจริงๆก็ใช่ครับก็มีพวกเซอร์วิสพวกสายไฟอะไรเงี้ยครับก็อยู่ด้านล่างอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็เผื่อน้ำท่วมด้วยเนาะเราก็เหมือนยกขึ้นมาระดับนึงก็80 เซนโดยประมาณครับแล้วก็ตัวบ้านนี่พื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่ครับพี่จากตอนแรกที่พี่บอกมันจะเป็นบ้านแบบไซส์เล็กๆใช่ไหมใช่ตอนแรกที่เราไปดูที่ของทางสถาปนิกที่เขาทำไว้เป็นยูนิตตัวอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ40-50 ตารางเมตรมั้งประมาณนั้นเราก็ขยับมันหน่อยเหมือนดับเบิลไซส์มันขึ้นมาแล้วเพิ่มส่วนที่ใช้สอยเช่นแบบตัวโฟเย่ตรงกลางอะไรเงี้ยก็รวมแล้วประมาณเกือบ150 ตารางเมตรได้ส่วนตัวบ้านนะเติมพื้นที่ใช้สอยส่วนระเบียงส่วนอะไรอย่างนี้เข้ามาอะไรเงี้ยครับซึ่งมันจะออกมาเป็นโมดูล่ายูนิตก็คือมีการคำนวณไปแล้วใช่ไหมครับแต่ละเบสเสาเป็นยังไงเพราะว่ามันเหมือนกับว่าไอตัวไม้มันก็คงมีระยะของมันว่าระยะที่เหมาะสมสำหรับการสแปนของไอเสาไม้เนี้ยมันเท่าไหร่เนี่ยซึ่งไอตัวบ้านเนี้ยมันจะอยู่ที่182 เซนของเขาอะนะถ้าอย่างเนี้ยพอเขาวาง182 เซนปุ๊บมันก็จะมาค่อยๆต่อไปว่าโอเคบล็อกนี้แอเรียนี้เป็นเท่าไหร่บล็อกนี้เป็นแอเรียนี้สักเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็ไอพวกพื้นที่ใส่ในบ้านก็จะค่อนข้าง follow ไอตัวยูนิตนี้ประมาณนึงอะไรเงี้ยแต่มันก็ค่อนข้าง flexible เหมือนแบบเราจับตรงนี้ย้ายไปหน่อยเราตัดตรงนี้ไปอีกครึ่งนึงขยับอันนี้ได้อะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็สามารถเลือกได้ว่าช่วงไหนจะเจาะให้เป็นช่องใส่หน้าต่างเข้าไปคือมันเหมือนกับว่าจริงๆคือคุยแบบมันเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกอย่างพร้อมประกอบหมดแล้วอ่ะแต่พอมาถึงหน้างานอ่ะในช่วง1 เดือนที่บอกแหละ1 เดือนคือเขาเริ่มฟินิชภายในมันจะมีช่วงเวลาที่เราสามารถเดินในสเปซจริงๆได้เพราะตอนแรกเราดูแปลนอ่ะต่อให้เรียนมาเกิดอ่ะเวลาดูแปลนเราก็เขียนเองระยะนี้มันต้องประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเดินในสเปซจริงรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหลือนี่ว่ามันขยับได้บ้างหรือไอ้ตรงนี้มันน่าจะเล็กไปอะไรแล้วก็ปรับหน้างานได้ปรับหน้างานกันอีกทีนึงเพราะมันจะมีแต่เสาแล้วก็เอางั้นเอาผนังจากตรงนี้มาอยู่ด้านนี้แทนอะไรอย่างเงี้ยมันก็สะดวกสำหรับเราตอนนั้นโอเคอันนี้ก็ได้เห็นภาพรวมแล้วมีอย่างนึงที่อยากจะถามพี่ป๊อปเพิ่มเติมก็คือเรื่องของสภาพของตัวไม้นิดนึงก็จะเห็นว่ามันก็จะมีส่วนที่โอเคมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่องของสีซีดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งเป็นปกติของก็เป็นปกติของตัวไม้คือเราก็ชอบที่ธรรมชาติของมันอะไรเงี้ยเราก็แบบก็โอเคอ่ะเพราะมันก็เหมือนบางทีเหมือนตอนเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเราเห็นบ้านญี่ปุ่นมันก็แบบมันก็ดูขลังๆของมันดีการที่แบบสีมันว่าไปตามสภาพของมันอะไรเงี้ยแต่มันก็คุณสมบัติไอ้ความทนทานของไม้มันก็ยังอยู่อะไรเงี้ยครับมันก็แต่สีมันก็จะเปลี่ยนไปตามโดนแดดเลียบ้างอะไรบ้างโอเคฮะก็อันนี้ก็เป็นรูปแบบของตัวไม้ฮิโนกินี้นะครับซึ่งจริงๆมันก็ผมคิดว่าอาจจะสามารถคัดทำผิวอะไรสีใหม่ได้มันสามารถจัดการได้แหละครับตอนนี้ก็ได้รู้ภาพรวมของบ้านหลังนี้แล้วนะครับเดี๋ยวให้พี่ป๊อปพาเข้าไปดูด้านในบ้านครับว่าสเปซเป็นไงครับได้ครับผมคลิปนี้เราก็มีสปอนเซอร์ด้วยนะครับผมจะพาทุกคนมารู้จักกับกล้องวงจรปิดแบรนด์ iMilab ครับซึ่งตัวกล้องของเขาเนี่ยดีไซน์จะดูมีความโมเดิร์นดูเรียบเส้นสายน้อยแล้วก็มีความโค้งมนด้วยนะครับซึ่งตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะเหมาะกับบ้านหลากหลายสไตล์เลยอย่างบ้านที่ผมพามาดูวันนี้เนี่ยเป็นบ้านที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะเป็นบ้านที่มีความเป็นญี่ปุ่นแต่กล้องเองก็ยังดูกลมกลืนนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องของดีไซน์นะฟังก์ชันเขาก็จัดเต็มครับเขามีรุ่นที่สามารถใช้ได้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโดยผมขอเริ่มจากรุ่นแรกนะครับนี่คือ iMilab EC5 นะครับเป็นกล้องที่เหมาะกับการใช้ภายนอกเลยอาจจะบริเวณที่จอดรถก็ได้รั้วหน้าบ้านระเบียงด้านหน้าบ้านหรือด้านหลังบ้านก็ได้นะครับกล้องรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นกล้องรุ่นใหม่ล่าสุดที่ขายดีที่สุด
แล้วก็ได้รับรางวัลด้านการออกแบบจาก IF Design Award อีกด้วยนะครับการติดตั้งก็ง่ายมากเลยครับตรงฐานเนี่ยเขาจะมีรูให้สอดเนอะเราจะแขวนหรือใช้เชือกผูกก็ได้โดยที่ไม่ต้องเจาะผนังหรือว่าฝ้าเลยพอเราเสียบไฟบ้านปุ๊บเชื่อมต่อสาย LAN หรือ Wi-Fi ก็ใช้ได้เลยนะครับรุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีแบตเตอรี่ในตัวกล้องจะสามารถหมุนซ้ายขวาได้360องศานะครับแล้วก็ขึ้นลงได้100องศาภาพจากกล้องเนี่ยละเอียด 2K เลยนะครับแล้วก็คมชัดสูงซูมได้และถึงแม้แสงน้อยหรือตอนกลางคืนเนี่ยก็ยังเห็นชัดเจนครับเวลาถ้าเกิดมีผู้บุกรุกเข้ามาเนี่ยตัวกล้องจะสามารถส่งเสียงไซเรนได้ดังถึง100เดซิเบลเลยนะครับแล้วก็สามารถสื่อสารได้2ทางนั่นหมายความว่าเราสามารถจะส่งเสียงพูดคุยออกมาจากตัวกล้องได้เลยนะครับเช่นสมมติถ้าเกิดมีพี่คนมาส่งของเราก็บอกได้เลยว่าพี่ครับของเนี่ยวางไว้ในตะกร้าหน้าบ้านได้เลยแล้วเราก็สามารถจะฟังได้ด้วยนะถ้าเกิดว่าเขาพูดอะไรออกมาแล้วก็ตัวกล้องสามารถจะกันน้ำกันฝุ่นระดับ IP66 ด้วยนะครับภาพจากกล้องเองเนี่ยจะบันทึกลงได้ทั้งใน micro SD card นะหรือว่าจะขึ้นไปบน cloud storage ก็ได้แถมเรายังโหลดแอป Mi Home นะครับบนมือถือเพื่อที่จะควบคุมฟังก์ชันต่างๆได้ง่ายๆอีกด้วยล่ะครับบ้านที่มีพื้นที่โปร่งโล่งเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เรารู้สึกขาดความเป็นส่วนตัวเล็กน้อยเนะกล้องรุ่นนี้เนี่ยก็สามารถจะมาแก้ปัญหาแล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้กับเราได้เลยนะครับทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งรุ่นกันบ้างนะครับอันนี้จะเป็น iMi-Lab Pro A1 นะครับรุ่นนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการใช้ภายในบ้านนะจะไว้ที่ห้องนั่งเล่นห้องทำงานโถงบันไดห้องนอนหรือว่าห้องของลูกก็ได้นะครับตัวกล้องจะหมุนได้รอบตัว360องศาเลยแล้วก็ติดกับหัวบนเพดานก็ได้นะครับสนทนาพูดคุยผ่านกล้องได้ครับติดตั้งง่ายๆแค่เราเสียบสายแล้วก็วางไว้ในระยะสัญญาณ Wi-Fi เลยความละเอียดภาพเนี่ยสูง 2K นะครับแล้วก็สามารถจะเห็นภาพสีแม้แสงน้อยหรือโหมดกลางคืนที่มืดแค่ไหนก็ยังเห็นครับแถมมีโหมดเจ๋งๆอย่างตรวจจับเสียงเด็กร้องพร้อมแจ้งเตือนทันทีแล้วก็รองรับการเชื่อมต่อผ่านแอป Mi Home กันนะครับกล้องของ iMi-Lab ทั้ง2รุ่นนี้เนี่ยจะรับประกันยาวนานถึง15เดือนภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดนะครับก็ถือว่าเป็นกล้องวงจรปิดในราคาเบาๆแค่หลักพันเท่านั้นแต่ว่าคุณภาพจัดเต็มแล้วก็ดีไซน์สวยงามนะครับซึ่งก็ช่วยให้เราสบายใจไม่ต้องกังวลในเรื่องของความปลอดภัยได้นะครับก็ดูแลสัตว์เลี้ยงของเราได้สอดส่องพี่เลี้ยงนะรวมไปถึงทรัพย์สินของเราได้นะครับใครที่สนใจก็ติดต่อไปได้ตามรายละเอียดที่ผมขึ้นให้ใน description เลยนะครับตรงนี้ก็มีเหมือนมีเลขมีรหัสอะไรอยู่ใช่ใช่ตรงนี้ก็มีแบบมีชื่อบ้านอยู่ปั๊มอยู่อะไรเงี้ยHour 5 House ใช่ครับก็มีปั๊มอยู่มันก็จะซ่อนๆไว้อ่ะโอเคตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในบ้านแล้วฮะแต่เดี๋ยวผมให้พี่ป๊อปเล่าย้อนนิดนึงว่าได้ครับจากทางเข้าด้านหน้ามันจะเป็นแบบแรมเป็นทางลาดขึ้นมาไงพี่ทำไมพี่ถึงเลือกเป็นแรมไม่เป็นขั้นบันไดเป็นอะไรเงี้ยก็ไม่เชิงเลือก ก็ไม่เชิงเลือกซะทีเดียวเขาจะมีเป็นแบบดีไซน์มาใช่จริงๆคือทำเป็นบันไดก็ได้แหละแต่ว่าตอนที่เราไปคุยกับผู้รับเหมาเนี่ยพอดีไอ้ตัวบ้านตัวอย่างที่เป็นลักษณะรีสอร์ทเขาก็คงเหมือนแบบเก๋ๆนะรีสอร์ททำเป็นแรมพอลองใช้รู้สึกว่ามันเวิร์กดีมันแปลกดีมันก็ง่ายจริงอ่ะก็ลากกระเป๋าเข้าอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้แฟนพี่ก็กระเป๋าทำงานก็เป็นกระเป๋าลากแล้วกระเป๋าลากใช่มันก็สะดวกดีครับแล้วก็พอเข้ามาเนี่ยก็มันจะเจอกับเป็นพื้นที่เหมือนแบบมีเก้าอี้วางใช่เหมือนที่ถอดรองเท้าอะไรเงี้ยเป็นเหมือนแบบไอตัวโฟเย่หลักตรงส่วนที่เป็นที่ถอดรองเท้าเนี่ยจะเห็นว่ามันมีเหมือนเป็นลักษณะของบานกระทุ้งด้วยใช่อันนั้นก็เป็นดีไซน์ที่ก็ดูน่าสนใจดีนะฮะก็ไอตรงบานกระทุ้งเนี่ยเดิมทีเนี่ยตอนบ้านเสร็จมันยังไม่ได้มีไอตัวบานกระทุ้งตัวนี้แหละแต่ว่าพอมาลองนั่นแหละเหมือนเดิมคือเดินในสเปซรู้สึกว่าเหมือนมันจะโล่งๆหน่อยนะอะไรเงี้ยมันแบบมันทะลุไปหน่อยเปิดประตูแล้วมันก็ชนกำแพงเลยทีนี้ทางผู้รับเหมาที่เราคุยกันเนี่ยก็คือเขาก็นำเสนอให้เป็นแบบนี้ดีไหมเติมตรงนี้ดีไหมอะไรเงี้ยครับก็พอมันเลยได้สเปซอีกคอร์เนอร์นึงที่มันแบบก็นั่งได้เพื่อนมาก็ชอบถ่ายรูปกันตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอเข้าประตูมาปุ๊บเราจะเจอกับเป็นโฟเย่เป็นโถงยาวๆก่อนนะครับตัวโถงนี้มันจะเป็นเหมือนกับเป็นสเปซที่เอาไว้เชื่อม2ฝั่งเชื่อมฝั่งตัว private area แล้วก็ส่วนของที่เป็นรับแขกตรงนี้อะไรเงี้ยก็จะเข้ามาตรงกลางเลยแล้วก็เนี่ยเราเลี้ยวมาแล้วก็จะมาเจอพื้นที่ตรงนี้เลยก็ถ้าเลี้ยวขวาก็จะเจอตรงนี้ใช่จะเป็นจะบอกว่า public หน่อยก็ได้ใช่แต่ถ้าไปทางซ้ายคือจะเป็นห้องทำงานก็เป็นส่วนตัวละห้องทำงานห้องนอนส่วนตัวละใช่ครับทีนี้อย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยคือเข้ามาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าสเปซ
มันไม่ได้ดูเล็กหรือว่าแคบนะพี่แล้วก็ฝ้าเพดานก็สูงเหมือนกันแล้วก็มีพื้นที่ใต้หลังคาที่แบบอย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นว่าด้านบนมันก็พอจะไปนอนหรือไปทำอะไรได้เก็บของอะไรเงี้ยก็บนสุดของหลังคาคือประมาณ4 เมตรพอมัน4 เมตรปุ๊บเนี่ยสเปซใต้หลังคามันก็จะเหลือประมาณนึงใช่ป่ะครับตรงส่วนด้านบนนี้เนี่ยมันเลยเป็นส่วน storage ได้ครับจริงๆมันก็นอนได้นะข้างบนอ่ะคือข้างบนแบบตอนแรกก็คิดว่าเล็กๆตอนแรกคิดว่าเป็น storage เล็กๆพอลองวัดไซส์จริงๆก็วางเตียงสัก queen size ก็ยังได้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนอนข้างบนก็เวลาเพื่อนมาลูกเพื่อนอะไรก็ชอบปีนลงปีนขึ้นไปนอนเล่นอยู่ข้างบนเลยอ่ะก็จะมีโดดลงมาตรงนี้พี่มันยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าจริงๆมันโดดได้มันปีนตรงนี้แล้วมันก็โดดลงตรงนี้แล้วมันก็วนขึ้นไปใหม่แล้วว่าแบบโอ๊ยอยู่กันเป็นวันอ่ะไม่น่าเชื่อว่าจะสนุกเลยขนาดนั้นเลยลักษณะของสเปซแบบนี้มันก็ทำให้ผมก็ไม่รู้มันก็เชื่อมโยงถึงความเป็นญี่ปุ่นได้เหมือนกันก็ประมาณนั้นครับแล้วก็อย่างตัวพื้นผนังอะไรนี่ก็อันนี้ก็คือเป็นอย่างที่พี่บอกเป็นฮิโนกิหมดเลยใช่ครับโครงสร้างผนังเองจริงๆก็คือเป็นมันจะเป็นโครงเหมือนถ้าเรามองด้านบนใช่ไหมพี่มันถ้าดูจากด้านบนมันจะเป็นเหมือนแนวเสาคือ1.80 เมตรอะไรเงี้ยครับมันก็จะเป็นล็อกยูนิตไปแบบนี้ทีนี้ตรงส่วนผนังก็จะเป็นเหมือนตัวไม้แต่เป็นเวอร์ชั่นเหมือนแบบไม้ที่มันอัดมาเป็นแผ่นอะไรเงี้ยครับเพื่อเอามาแปะเป็นส่วนผนังอะไรเงี้ยมันก็จะเว้นสเปซได้บ้างอย่างไอตัวฝั่งที่เป็นระแนงด้านนี้เนี่ยตอนแรกในแบบก็ไม่มีเหมือนกันครับตอนแรกในแบบก็คือจะมีแค่นี้แล้วเราก็จะเปิดเข้าด้านนี้ใช่ป่ะครับแต่พอเอาเฟอร์นิเจอร์จริงๆมาลงอะไรเงี้ยอย่างเช่นโซฟาตัวเนี้ยมันจะรู้สึกเหมือนแบบมันล้นอ่ะโซฟาวางแล้วมันล้นไปหน่อยเขาก็เลยแบบโอเคเติมมาอีก90 เซนเพื่อเป็นระแนงตรงนี้แล้วก็มันจะรับเข้าด้านนี้ตรงนี้ก็จะรู้สึกว่าเป็นสเปซอีกก้อนหนึ่งหน่อยไม่ทะลุเกินไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็อย่างตัวพื้นเองพอเราเดินแล้วก็สัมผัสได้ถึงลายอะไรของมันนะพี่มันก็มีผิวสัมผัสที่มันให้ความรู้สึกชอบอะไรแบบเนี้ยชอบความรู้สึกว่าเหมือนแบบจริงๆพวกกระเบื้องยางลายไม้เดี๋ยวนี้ก็ทำมี texture ใช่ป่ะแต่ทีนี้ก็คือเป็นแบบว่า texture ไม้ของเขาจริงๆอะไรเงี้ยเราเป็นคนชอบ feeling แบบที่มันแบบธรรมชาติหน่อยของมันที่เหมือนแบบว่าเห็นตาไม้อะไรเงี้ยโอเคนะเราชอบเราไม่ติดเลยแบบไม่ต้องเลือกแบบเรียบๆมาเห็นแต่ลายไม่ต้องคัดอย่างเงี้ยคือบางจุดมันก็จะมีแบบว่าบุ๋มลงไปอย่างเงี้ยซึ่งเราโอเคแต่นี้ก็จะเห็นว่าโอเคมันอาจจะไม่ได้ทนเรื่องของรอยขีดข่วนอันนี้มีรอยใช่มันก็จะมีบอกว่าแล้วอย่างน้ำเนิ้มอะไรเวลาของอาหารใน6นี่คือเช็ดได้น้ำเช็ดได้ไม่มีปัญหาครับแต่พวกรอยขีดข่วนแบบหมาเดินในบ้านมีรอยเล็บอะไรเงี้ยมันก็มีบ้างแต่ก็มันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเราแล้วกันไม่เครียดแรกๆคืออาจจะแบบโอ้ยกระแทกแบบเป็นรอยแต่ก็อยู่ไปโอเคครับก็เดี๋ยวจากตรงนี้เดี๋ยวเราขยับไปส่วนโต๊ะกินข้าวกับส่วนครัวครับพี่ได้ครับ มุมนี้สวยดีครับพี่เชื่อมไประเบียงแล้วก็เห็นต้นหลิวใช่การชอบแบบว่าเห็นแบบว่าหลิวแบบห้อยๆอะไรเงี้ยครับอันนี้เราเดินจากนั่งเล่นมานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงกินข้าวกับครัวซึ่งจะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นอินดอร์แต่ว่ามันก็มีประตูบานเลื่อนที่เปิดเชื่อมไปเอาท์ดอร์ได้ใช่ครับแล้วเอาท์ดอร์พี่ก็คือแบบโอ้โหพื้นที่กว้างมากเลยนะพี่เหมือนเกือบจะเท่าๆนี้เลยนะ มีได้ใช้ทำอะไรบ่อยสุดพี่ข้างนอกนอนอ่านหนังสือรับแขกอะไรเงี้ยเพื่อนมาปิ้งย่างอะไรกันข้างนอกบ้างอะไรเงี้ยใครอยากเย็นๆก็อยู่ข้างในใครอยากเหมือนแบบว่าเทควิวอะไรก็อยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยคือมันก็รับคนได้20-30 คนก็อยู่ได้ในแอเรียทั้งหมดนี้อะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่เคยขนาดนั้น10 คนอะไรเงี้ยมีแต่ตอนแรกที่พี่บอกผมก็คือมีการขยายส่วนของหลังคาออกไปใช่ไหมใช่แต่คือขนาดของระเบียงคือมันยื่นออกไปอย่างนี้แล้วใช่ครับแล้วระเบียงก็เนี่ยครับประมาณ3 เมตรครับ 3.6 มั้ง3.6 ก็คือออกไปขนาดนี้แล้วก็
พอดีว่าตอนที่สร้างก็ฝนมันตกใช่ป่ะฝนมันตกเยอะเขาก็รู้สึกว่าถ้าระเบียงมันขนาดนี้แล้วฝนมันตกขนาดแบบฝนมันตกอะแล้วมันใช้ไม่ได้แล้วก็เลยเหมือนแบบงั้นเพิ่มระยะแต่ว่าเพื่อไม่ให้มันทึบเพราะเรายังอยากเก็บบรรยากาศที่แสงมันยังส่องเข้ามาได้ใช่ป่ะเราก็ติดเป็นเหมือนแบบว่ากระจกเทมเปอร์เพื่อให้แสงมันลงได้แต่ก็กันฝนได้ด้วยมันเราก็จะได้ใช้สเปซระเบียงได้เต็มที่ครับนี่เป็นกระจกเลยใช่ไหมใช่แต่ด้านนี้ว่าเป็นแบบโพลีคาร์บอเนตอะไรอย่างนี้หรือเปล่ากระจกเลยครับทีนี้ในส่วนตรงนี้บ้างฮะให้พี่เล่าให้ฟังว่ามีการดีไซน์ยังไงแล้วก็ปกติทำกับข้าวมากน้อยแค่ไหนยังไงฮะก็จริงๆพื้นที่ตรงนี้เราก็อยากเก็บบรรยากาศเหมือนแบบคือเหมือนบ้านพักตากอากาศเนี่ยเราชอบแบบโอเพนสเปซอยู่แล้วเพราะว่าไม่ค่อยชอบตีผนังอะไรสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยตรงนี้เราก็เลยมันพื้นที่มันก็จะเชื่อมกันหมดตรงส่วนโซฟาที่เป็นนั่งเล่นตรงนี้ก็กินข้าวตรงนี้ก็เป็นครัวเลยครัวก็มีตัวไอแลนด์ตรงนี้เป็นตัวกลางที่เชื่อมกับครัวเลยเนาะก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเยอะเราก็จะไม่ได้สต็อกของอะไรไว้ทำอะไรสักเท่าไหร่แต่ก็นานๆทีมีบ้างอะไรเงี้ยปาร์ตี้เพื่อนก็โอเคใช้บ้างอะไรเงี้ยครับมีที่โดดเด่นก็คือตัวสเม็กตู้เย็นกับตัวโค้ดนี่นะใช่สีเหลืองเลยแฟนพี่เลือกแล้วเขาก็คิดว่ามันคงเข้ากับเราดีที่เราทำเป็นตัวคาแรคเตอร์ตัวการ์ตูนแกะสีเหลืองใช่ป่ะครับเขาก็จะมักจะชอบเลือกสีเหลืองอะไรมาให้แต่พอมันเลือกมาแล้วรู้สึกว่ามันก็รับกับบรรยากาศแล้วมันก็โอเคครัวมันก็ดูเด่นขึ้นมันก็เป็นกึ่งของตกแต่งในตัวมันก็ดูเด่นขึ้นดีแต่ก็จะเห็นว่าพี่ก็จะมีแทรกพวกโมเดลฟิกเกอร์อะไรตามจุดต่างๆนี่ก็คือเป็นของสะสมใช่สะสมหอบกันมาจากญี่ปุ่นบ้างอะไรบ้างซื้อบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมอยากถามคืออย่างอันนี้เราจะเห็นว่ามันมีฟังก์ชันที่ตรงผนังมันมีวางของได้ทั้งฝั่งนั้นฝั่งนี้นะมันเป็นดีไซน์มาแล้วหรือว่ามันเอาแผ่นอะไรโอเคตรงนี้คือเป็นส่วนที่เราว่าเราชอบในการที่แบบมันมีชั้นใช้สอยตรงนี้ได้เลยแบบเก็บแก้วที่เราใช้ทุกวันอ่ะไม่ต้องเปิดตู้หยิบคอยหยิบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราว่าฝุ่นมันก็ไม่ได้เยอะขนาดเพราะเราก็ใช้ทุกวันมันมุนตลอดอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะครับเราก็เลยเหมือนแบบตรงเนี้ยวางตรงนี้มันก็ใช้งานง่ายดีแก้ววางนี้ใส่ถ้าเราเนี่ยอย่างนี้ช่องเนี้ยจริงๆมันก็คือเป็นกริดประมาณนึงมีคานแนวคานตรงนี้ใช่ป่ะครับพอเอาผนังตัวผนังแผ่นนี้ออกก็ใส่ตัวไม้ที่เป็นชั้นตรงนี้เข้าไปก็จะวางของได้อะไรเงี้ยครับไม่ต้องเพิ่มตู้อะไรที่มันแบบเยอะอะไรเงี้ยครับคือจริงๆคือมาถึงเราเลือกได้เลยข้างบนจริงถ้าพี่จะวางก็ได้ใช่ก็คือเอาแผ่นที่ปิดออกแล้วก็เพิ่มชั้นวางเข้าไปใช่แต่นี่ก็ขย่งแล้วไงนี่ก็เกิดแล้วนี่ก็ขย่งแล้วอะไรเงี้ยประมาณนั้นคือแนวนี้ตลอดจริงๆคือถ้าจะเพิ่มชั้นเป็นชั้นหนังสือวางยาวก็คือเพิ่มได้หมดเลยครับโอเคครับแล้วก็ด้านหลังของส่วนครัวนี่ด้านหลังของส่วนครัวเนี่ยมีประตูอยู่บานหนึ่งก็เป็นมีประตูตรงนี้ก็จะเปิดออกไปแล้วเป็นส่วนเซอร์วิสซึ่งตอนแรกที่คุยแบบกันไว้คือเขาก็รู้แหละว่าเราไม่ได้ทำอาหารบ่อยขนาดนั้นก็เลยเป็นเหมือนแบบครัวฝรั่งใช่ป่ะแล้วด้านหลังเขาก็เผื่อไว้ว่าครัวไทยก็ได้เติมเป็นครัวไทยก็ได้แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นระแนงด้านหลังเป็นเหมือนแบบระบายอากาศแต่ก็ยังไม่ได้ใช้หรอกยังไม่ถึงจุดนั้นที่ต้องใช้ครัวไทยก็ด้านหลังก็เราก็เลยใช้เป็นเหมือนแบบว่าส่วนเซอร์วิสส่วนเก็บของส่วนเก็บรองเท้าอะไรเงี้ยครับก็จะเลยตรงนี้ไปด้านหลังซึ่งเราเครื่องซักผ้าอะไรก็ตรงนี้ด้วยใช่แล้วก็นี่มีห้องน้ำ1ห้องใช่มีห้องน้ำแขก1ห้องก็ซอยเป็นห้องอาบน้ำให้อีกกันนึงด้วยอะไรเงี้ยเพื่อแขกเลยอาบน้ำได้ใช้ได้สมมติถ้ามีคนจะมานอนข้างบนจริงๆก็ใช้ได้ก็ตรงนี้ก็ใช้ตรงนี้ก็จบตรงนี้ได้เหมือนกันครับจริงๆเรื่องทิศมันเป็นยังไงพี่ด้านนี้ที่ต้องใช้งานบ่อยๆอันนี้คือเรื่องทิศจริงๆทางฝั่งด้านนี้จะเป็นทิศเหนือและด้านหลังก็คือเป็นทิศใต้เวลาพระอาทิตย์ขึ้นก็จะขึ้นทางฝั่งห้องนอนแล้วมันก็จะอ้อมใต้มาด้านนี้ใช่ป่ะครับตรงส่วนด้านหลังก็คือจะได้แดดหมดแล้วก็แสงก็จะลงตรงระเบียงจริงพระอาทิตย์อ้อมใต้อาจจะมีแดดหน่อยแต่โอเคเราก็แก้ปัญหาเรื่องการมีหลังคาอะไรบ้างใช่ครับตอนวางบ้านมันก็เช็คมาลมมันก็จะเข้าด้านนี้พัดด้านนี้เข้าบ้านได้จริงๆคือไม่ได้เปิดแอร์ตลอดทุกวันทั้งวันนะครับมันก็จะมีช่วงที่เราเปิดตัวกระจกแล้วก็นั่งเย็นๆได้ครับโอเคฮะแล้วก็เดี๋ยวส่วนระเบียงเนี่ยจริงๆจะเห็นว่าพี่ก็ดีไซน์สวนไปตลอดแนวเลยนะครับแล้วก็จะมีสวนทั้ง2ฝั่งของบ้านใช่ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องสวนกันเดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยให้พี่ป๊อปพาไปดู
ปีกฝั่งซ้ายไม่รู้ซ้ายหรือขวาของบ้านเอาเป็นว่าเป็นฝั่ง private แล้วคือฝั่งที่ทำงานกับที่นอนได้ครับโอเคครับผมน้ำก็ยังไม่ได้กินด้วยนะพี่คนรู้เลยว่านี่แบบเอามาโชยเฉยเดี๋ยวกินสักนิดนึงจริงในอีกพาร์ทนึงของพี่ป๊อปก็คือด้วยความที่เรียนกราฟิกเรียน ID มาจริงคือก็ทำมาสายเป็นแบบ character design นะพี่ใช่ถ้าใครที่เล่น NFT เนี่ยอาจจะเคยเห็นตัวที่พี่ป๊อปดีไซน์นะฮะ Teddy Bit ใช่ไหมพี่ใช่ครับเราชอบงาน character design ใช่ป่ะครับก็เหมือนตอนที่ทำไอ้ตัวแกะชูชีพอะไรเงี้ยพอมาเป็นโปรเจกต์ NFT เราก็รู้สึกว่าเหมือนแบบงานขายฝรั่งอ่ะเขาคงไม่รู้จักหรอกไอ้ตัวแกะชูชีพแสดงว่าตอนแรกก็ต้องมีคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเอาไอ้ชูชีพนี่แหละมาเป็น NFT ตอนแรกก็ทำเลยตอนแรกเขาแบบว่าเฮ้ยต้องทำงานอาร์ตเราก็ทำไอ้ตัวแกะนี่เลยทำเป็นแนวเหมือนแบบพวกโปสเตอร์ป๊อปอาร์ตอะไรเงี้ยเพราะพี่มีฐานแฟนอยู่แล้วเผื่อเขาจะตามมาซื้ออย่างนี้กริบเลยไม่ช่วยเหรอพี่มันไม่เวิร์คเพราะว่าคนไทยก็ยังไม่ได้รู้เรื่องไอ้พวก NFT เยอะใช่ป่ะครับโปรโมทไปมันก็เขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรซื้อยังไงทำอะไรอะไรเงี้ยครับกลายเป็นก็คือต้องเริ่มใหม่เหมือนหากลุ่มเป้าหมายใช่เราก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะเราจะทำไงดีอะไรที่มันจะขายคนที่อยู่ในตลาดซึ่งเราคิดว่าคนในตลาดมันคือฝรั่งอ่ะก็เราก็ทำเป็นเหมือนดิจิตอลทอยอะไรเงี้ยให้มันดูเหมือนของจริงหน่อยแต่ว่าก็เป็นภาพนี่แหละอะไรเงี้ยแต่มันให้มีความรู้สึกเหมือนแบบมันน่าสะสมหน่อยก็เลยออกมาเป็นตัวไอ้คอลเลกชันไอ้หมี Teddy Bit ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งการที่มันมีความเป็นพิกเซลหน่อยก็คือเพราะเป็นดิจิตอลด้วยไหมใช่คือมันเหมือนแบบเราก็เลือกสไตล์เพราะว่าคนที่เล่นพวกนี้ก็กิ๊กประมาณนึงนะฝรั่งกิ๊กคือมันชอบไอ้ความเป็นพิกเซลได้เนี้ยเราทำพิกเซลเลยก็ไม่ได้เพราะเราอยากทำให้ดูเหมือนเป็นทอยจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกไอ้สไตล์เนี้ยเขาเรียกว่า voxel มั้งมันคือแบบ 3D pixel อะไรเงี้ยก็มาทำดีไซน์ให้เป็นเหมือนแบบก็เหมือนใส่สไตล์เข้าไปในตัวหมีเท็ดดี้แบร์ที่เรารู้จักอะไรเงี้ยมันก็เลยมีความแบบยูนิคขึ้นมาแล้วพอมันเป็นดิจิตอลมันก็เราก็จะเล่นอะไรก็ได้จะใส่อนิเมตก็ได้จะใส่โครงสร้างที่แบบมันไม่น่าจะผลิตจริงๆได้อะไรเงี้ยยากๆแต่มันก็ดูแล้วมันแบบวูวาใส่เข้าไปได้อะไรเงี้ยเราก็เล่นกับตรงนี้แล้วก็สุดท้ายก็มันก็จะต่อไปเป็นเชิงแบบmerchandise เป็นของเขิงอะไรอันนี้แล้วแต่เลยใช่รวมถึงไปต่อในเชิงแบบเป็น NFT โปรเจกต์อื่นๆคอลเลคชันอื่นๆได้ด้วยครับแล้วก็นอกจากตัว Teddy Bit นี้ก็จะมีตัวชูชีพอันนี้ที่ก็พูดอีกทีนึงอันนี้หลายๆคนอาจจะรู้จักเพราะว่าก็มีหลายอย่างเลยเป็นตุ๊กตาก็มีพวก stationery ก็มีใช่ไหมครับแล้วก็จริงๆพี่ก็มีทำเพจด้วยใช่ที่เป็นวาดเป็นการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยก็เพจ Eat All Day นี่แหละก็ทำกันมาแบบพอสมควรนานกันนะเราจะว่าไปก็ทำมาแล้วก็ยังมีเป็นวาดเป็นการ์ตูนแก๊กอะไรเรื่อยๆแล้วก็มีcollaboration โปรเจกต์นั้นนี่นู่นบ้างเลยครับก็จะมีอยู่เรื่อยๆครับโอเคเลยครับทีนี้พอพูดถึงเรื่องงานที่พี่ป๊อปทำแล้วเนี่ยทีนี้เรากลับมาที่การดีไซน์มุมนี้บ้างครับมันมี requirement อะไรพิเศษไหมตอนที่พี่ต้องไปบอกกับทางสถาปนิกก็แบบว่าเฮ้ยทำงานคอมอยู่หน้าคอมนานนะมันควรจะอยู่มุมไหนของบ้านแล้วพี่ต้องการให้บรรยากาศในการทำงานพี่เป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็พอเราแยกเป็น2ส่วนใช่ป่ะครับที่มีส่วนรับแขกกับส่วน private อะไรเงี้ยเราก็ต้องมาคิดว่ามันมีช่วงที่เราต้องทำงานอยู่บ้านแน่ๆแหละเพราะว่าแบบว่านะตอนที่ช่วงทำบ้านมันก็โควิดwork from home ไปจนชินแล้วก็ต้องมีสเปซเนี่ยจะเอาสเปซไปอยู่ตรงฝั่งรับแขกก็มันก็รู้สึกว่าแขกมามันก็จะของเต็มไปหมดเลยเวลาเราทำงานจริงๆของมันก็นั่นนี่นู่นกองบ้างอะไรก็เลยคิดว่ามันควรจะอยู่ในตรงฝั่ง private นี่แหละเราก็วางให้มันเป็นตรงกลางเนอะที่แบบว่าก่อนจะไปถึงส่วนที่เป็นห้องนอนแต่ว่ามันก็อยู่ใกล้ตรงส่วนที่จะออกเป็นส่วนรับแขกหน่อยนะครับสเปซเวลาทำงานเราก็ไม่ได้ต้องการใช้อะไรเยอะมากครับแล้วก็เปิดโต๊ะเรียบๆตัวนึงมีพื้นที่ให้วางของหน่อยมีอย่างเงี้ยมีเฟอร์นิเจอร์โต๊ะหมุนตัวนี้ที่เราแบบเรียกว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์แรกๆที่เราต้องเลือกซื้อเหมือนกันไปเห็นมาแล้วก็มันดูใส่ของได้เยอะดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่แบบสีนั่นนี่นู่นบางอุปกรณ์นั่นนี่นู่นบางแล้วก็จับยัดไปในนี้มันก็แล้วที่เหลือก็โต๊ะละเราชอบทำงานกับตัวคอมพิวเตอร์แบบเดสก์ท็อปอะไรเงี้ยไม่ชอบทำพวกโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ
ขอเดสก์ท็อปวางได้มีไม้ปากกาวางแล้วก็ยังมีพอที่สำหรับแบบเขียนกระดาษสเก็ตงานได้ครับสำหรับเราว่าก็ประมาณนี้มีไฟส่องพอมีชั้นอันนี้ก็คือจะคล้ายชั้นกับตรงห้องครัวครับก็จะวิธีบิวก็คือจะลักษณะเดียวกันเลยครับก็จะติดชั้นเข้าไปแทรกกับตัวโครงสร้างตรงนี้อะไรเงี้ยครับก็อยู่ไปอยู่มาของก็จะเริ่มเยอะขึ้นครับจริงๆตัวเนี้ยสเปซอาจจะแบบไม่ได้กว้างมากแต่อย่างที่พี่บอกว่าถึงสเปซไม่ได้กว้างมากแต่เราก็โอเคพอจะขยับเก้าอี้ได้แล้วก็พอเปิดบานเลื่อนออกเนี่ยมันก็เชื่อมไปยังยังระเบียงตรงนี้ได้ด้วยครับดีๆคือทำงานเบื่อเหนื่อยล้าก็ออกมาพักข้างนอกก่อนได้ใช่ครับเคยหลับคาข้างนอกแต่ว่านั่งแล้วออกไปนั่งพักหน่อยอะไรเงี้ยตอนเย็นๆแดดไม่แรงมากเลยแล้วก็แบบว่าครับก็สบายดีครับแล้วก็อีกมุมนึงที่เดี๋ยวเราย้อนไปนิดนึงก็คือทางเดินที่เราเดินมาจากส่วนของโฟเย่ตรงกลางใช่ไหมครับจริงๆตรงนี้เราจะมองทะลุไปถึงรับประทานอาหารเลยนะพี่ครับคือจากกินข้าวเนี่ยถ้าเดินมาก็คือเนี่ยตามทางตรงนี้มาเราจะเจอกับผนังฝั่งหนึ่งที่พี่ทำเป็นชั้นวางของโมเดลต่างๆนะครับก็ตรงนี้ก็เหมือนเป็นส่วนเชื่อมเนอะเหมือนเป็นผนังเราก็ไม่อยากให้ผนังมันล้นๆตรงนี้แหละเราก็เลยเหมือนแบบไม่ต้องปิดฝาแล้วก็ทำเป็นบิวชั้นไปส่วนนี้เนี่ยจริงๆอย่างหนึ่งที่รู้สึกก็คือมันก็เหมือนเป็นการแชร์กันระหว่างจะบอกว่าอันนี้เป็นห้องนอนใหญ่ก็ได้แต่เป็นห้องนอนที่พี่ทำเป็นมุมแบบทำงานอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ด้านในเราก็จะเห็นว่าโอเคมันมีผนังตัวนี้ที่แบ่งสัดส่วนไว้ส่วนห้องนอนเองเนี่ยดีไซน์ไว้เป็นยังไงบ้างครับพี่ป๊อปส่วนห้องนอนเนี่ยจริงๆก็คือไม่ได้ต้องการอะไรมากห้องนอนคือเตียงหัวเตียง2ข้างมีทีวีคือจบแล้วจะค่อนข้างคลีนหน่อยห้องนอนอย่างภายในมันก็คือจะคล้ายๆกับห้องตรงส่วนห้องนั่งเล่นก็คือว่าจะค่อนข้างเปิดโฟลว์ทั้งหมดมีแสงเข้าตลอดคือถ้าเห็นในตรงเหนือตรงประตูเนี้ยมันจะมีเจาะแสงเข้าตลอดตอนเช้าคือก็มันก็มีแสงเข้ามาห้องมันก็จะสว่างขึ้นเลยครับแล้วก็ถามให้ป๊านึงถึงเรื่องของโครงสร้างผนังครับว่ามันมีเรื่องของการกันเสียงอะไรยังไงไหมหรือว่าความร้อนนะครับแล้วก็หลังคาด้วยเห็นว่าตอนแรกคือพี่ก็มีการเปลี่ยนหลังคาเพื่อให้มันกันความร้อนได้มากขึ้นใช่ไหมก็อย่างส่วนหลังคาก็เดิมทีมันก็จะเป็นเหมือนเป็นแผ่นยางมะตอยเป็นแอสฟัลต์เนาะที่แบบว่าบุด้านบนอะไรเงี้ยซึ่งเราว่ามันก็สวยดีเก๋ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าพอใช้งานจริงๆแบบอยู่นานๆอยู่นานๆแบบเมืองไทยนะมันก็จะแบบว่าแดดดูเดือดเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็จะมีการปรับใช้เป็นเหมือนตัวเมทัลชีทที่เขาบุโฟมมาอะไรเงี้ยครับก็จะมาพร้อมกันแล้วก็บุไปตลอดแนวเลยก็มันก็ช่วยกันความร้อนได้เยอะถึงแม้ว่าไอ้ตัวฝ้าเราจะเป็นไม้หมดนะครับอันนี้คือพอเปลี่ยนปุ๊บก็เห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยใช่ก็ชัดเจนเลยบางทีเปิดแอร์ก็แบบหนาวไปว่ะมันก็อยู่ได้จริงๆบางทีมันไม่ต้องเปิดแอร์มันก็อยู่ได้เลยครับเสาคานมันจะเป็นกริดของมันอยู่แล้วครับมันจะมีช่องโหว่ตรงกลางคือเหมือนกับตรงชั้นวางของเล่นตรงนั้นนะครับเราก็เห็นเป็นช่องวางที่วางของเล่นได้ตรงส่วนอื่นก็จะเป็นเหมือนกันซึ่งเราก็จะไม่ได้เป็นช่องวางของเล่นละเราก็จะเหมือนว่าบุไอตัวโฟมเข้าไปยึดเข้าไปชิลให้เต็มช่องอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยได้เรื่องการเสียงอะไรต่างๆก็คือได้เป็นผนังที่โดยรอบนอกเนี่ยเขาจะมีโฟมไว้ให้ใช่ครับก็มีโฟมเสร็จปุ๊บถ้าเป็นด้านนอกสุดก็จะมีตัวแผ่นผนังไม้ปิดอีกชั้นหนึ่งทีนึงอะไรเงี้ยบุรอบอะไรเงี้ยครับตอนนี้เราออกมานั่งข้างนอกเดี๋ยวให้พี่ป๊อปพูดถึงสวนนิดนึงก็อย่างสวนนะครับเดิมทีเนี่ยยังไม่ได้ทำเป็นเรื่องเป็นราวสักเท่าไหร่เราก็เลือกต้นไม้กันมาเองอะไรเงี้ยก็ปรึกษาเพื่อนบ้างน้องบ้างอะไรเงี้ยแต่แฟนพี่เนี่ยอยากได้ตัวต้นหลิวแล้วก็ตัวตีนเป็ดฝรั่งก็โอเคตีนเป็ดฝรั่งแล้วนั้นแล้วก็เราก็ใช้ต้นหลิวเป็นประมาณเหมือนแบบกันแดดประมาณนึงกันแดดตรงนี้ให้มันแบบพอนั่งได้อะไรเงี้ยครับก็ต้นหลิวตลอดแนวแล้วก็มีสวนชัดและทีนี้พอเราจะทำสวนกันจริงๆจังๆเนี่ยเราก็ให้มาดูคือเขาก็เลือกที่จะคีปแนวเดิมไว้ไม่ต้องย้ายอะไรอย่างเงี้ยครับคีปแนวเดิมไว้แต่คีปยังไงให้มันดูเหมือนแบบว่าไม่แข็งมากอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีใช้หินสลักทีนี้รอบบ้านเราจะเป็นหินตัวไอหินแกลบขาวใช่ป่ะครับอันนี้เปลี่ยนสเปซแล้วก็เป็นแบบว่าเป็นเหมือนแบบว่าสีเทาแทนแล้วก็เอาตัวเส้นเนี้ย
มาสลับบ้างให้มันดูไม่โล่งไปแล้วมันก็เหมือนเกิด circulation บ้างอะไรเงี้ยเป็นเส้นทางเดินพวกต้นไม้เนี่ยที่ทางแลนด์สเคปเขาเลือกมาให้แล้วว่าเขาก็คงเลือกจากเหมือนแบบอะไรที่เราบรีฟไปว่าเราชอบเพราะก่อนที่จะลงสวนจริงเนี่ยไอ้พวกที่เหลือๆบางทีเราก็ไปซื้อเหมือนพวกคุมดินอะมาปลูกเองแบบว่าพวกอะไรนะเป็ดแดงลิปปิ้นแดงมาเพิ่มสีเขาก็เห็นว่าเราชอบอะไรแบบมีลูกเล่นสีหน่อยแบบไม่ต้องเขียวมากอะไรเงี้ยเขาก็จะเลือกไม้พุ่มแบบต่างๆไม้คุมดินมาต่างๆแบบต่างๆเนี่ยมาสลับกระจายให้มันแบบว่าคล้ากันไปตลอดเนี่ยมันก็สนุกดีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมีสีสันดีอะไรเงี้ยเขียวก็หลายเฉดหน่อยใช่ป่ะครับเรารู้สึกว่ามันเพลินดีคือผมรู้สึกว่าโอเคเขาจะคีปตัวหลิวไว้และหลิวเนี่ยตลอดแนวที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นแบ็คกราวด์เวลาเราจากในบ้านมองมาใช่ไหมเวลานั่งระเบียงก็ได้บรรยากาศนี้ไปแต่ว่าส่วนที่เหลือโดยรอบอ่ะเหมือนผสมผสานเลยก็ดูมีความน่าสนใจดีแล้วก็มันก็เหมือนคล้ายๆกับว่าอย่างนึงที่ผมสนใจแล้วก็รู้สึกอยากจะถามพี่ก็เลยพี่ก็ไม่ได้ต้องการแบบจะญี่ปุ่นเข้าไปอีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่รู้สึกว่าเหมือนแบบกลัวทำแล้วดูแลไม่ไหวดูแลให้มันคงสภาพญี่ปุ่นขนาดนั้นแบบไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าประมาณนี้แล้วกันให้มันเหมือนแบบรีแลกซ์หน่อยแต่ละต้นก็คือคล้ากันไปก็จะเห็นแบบหลิวแต่ละต้นนะบางทีไอ้พุ่มรอบๆคือแบบ4อย่างอ่ะ4อย่างว่าง3อย่างว่างบางต้นก็คือหินเลยจบเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ผสมไปมันรู้สึกว่าตลอดทางที่เดินมันเหมือนแบบไม่ซ้ำดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วในเรื่องของบ้านนะพี่มีแง่มุมยังไงบ้างไหมฮะหลังจากที่ได้มาสร้างบ้านตัวเองถ้าเทียบกับบ้านเดิมๆที่เคยอยู่หรือคอนโดที่พี่อยู่อะไรเงี้ยก็ที่เยอะขึ้นก็ที่เยอะขึ้นมีอะไรให้เล่นมากขึ้นมีพื้นที่ให้เล่นมากขึ้นอย่างแบบถ้าอยู่คอนโดอะไรเงี้ยมันก็ที่มันก็ไม่ได้มากนักใช่ป่ะครับมันก็เหมือนแบบเราจะซื้อของมาวางเราชอบอย่าดีกว่านั่นนี่นู่นเลยพอมีบ้านเรารู้สึกว่าอันนั้นลองได้อันนี้ลองได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นพื้นที่ที่เราไม่ได้อยู่คนเดียวละมันก็เป็นพื้นที่ของทั้งสองคนเอาไอเดีย2คนมารวมกันคนนี้อยากเล่นแบบนี้คนนี้อยากเล่นแบบนี้แล้วว่ามันเป็นพื้นที่แบบนั้นพื้นที่ที่แบบที่คุณสบายที่จะเล่นที่คุณสนุกที่จะเล่นใน personal space ของคุณเองอะไรเงี้ยครับอีกหนึ่งคำถามที่อยากถามพี่คือเรื่องของขนาดพื้นที่ใช้สอยครับผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูบ้านหลังนี้ก็อาจจะมีมุมมองว่าเฮ้ยลึกๆฉันอยากจะทำบ้านชั้นเดียวแล้วมันก็น่าสนใจเนอะที่แบบไม่จำเป็นต้องเป็นบ้านใหญ่โตซึ่งตอนแรกที่ผมเห็นในรูปแบบผมรู้สึกว่าบ้านพี่น่าจะแบบไซส์เล็กๆแต่พอมาดูของจริงสเปซมันกว้างแล้วบ้านก็ใหญ่นะฮะเนี่ยอย่างพื้นที่ระเบียงนี่ก็ถือว่าเยอะมากๆทีนี้เลยรู้สึกว่าการจัดการพื้นที่ใช้สอยขนาดของแต่ละบ้านควรจะเป็นเท่าไหร่บ้านที่มันมีความกระทัดรัดเนี่ยจริงๆมันดีหรือไม่ดียังไงพี่มีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของขนาดบ้านยังไงบ้างครับอย่างบ้านหลังเนี้ยคือพอมันมีไอเดียเรื่องบ้านชั้นเดียวขึ้นมาใช่ป่ะครับเรารู้สึกว่าเราชอบชั้นเดียวมันแบบทุกอย่างมันเชื่อมกันง่ายดีแล้วพี่ชัดเจนเลยว่าแบบมันไม่เสียดายหรอเราทำ2เผื่อไว้ก็ได้นะเผื่อแต่ใดๆมีห้องเก็บไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่จริงๆพวกเนี้ยเราเผื่อไว้ประมาณนึงแล้วนะเพราะแต่อาจจะเป็นเพราะโจทย์ของเราคือเราอยู่2คนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบไม่ต้องแบบว่าเผื่ออย่างมหัศจรรย์เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะแบบอันเนี้ยกำลังพอดีอ่ะเราคิดว่มันกำลังพอดีสำหรับเรานะผมคิดว่าก็กลับมาที่ว่าเรารู้ก่อนว่าเราต้องการอะไรนะพี่สมาชิกเท่าไหร่อยากได้แค่ไหนจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าตอบอย่างที่พี่ป๊อปแบบชัดเจนแล้วเนี่ยผมว่าจริงๆเราก็ต้องรู้ว่าแค่นี้จริงๆไม่จำเป็นต้องเผื่อนะพี่ก็ลองไปพิจารณาดูครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็บางทีสร้างบ้านเกินไปเกินกว่าที่ความจำเป็นแล้วก็ต้องมาเสียค่า maintenance ค่าดูแลมันเหนื่อยมากฮะmaintenance มันเหนื่อยแบบแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟบางทีก็เป็นห้องเปล่าๆที่ไม่ได้ใช้งานอีกอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็อาจจะเป็นอีก1มุมมองให้ลองดูว่าสุดท้ายแล้วพื้นที่ใช้สอยจริงๆที่มันพอดีกับตัวเรามันอยู่ที่เท่าไหร่ใช่ครับครับโอเคครับเปาก็ดีใจมากครับพี่ได้มาขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมกันครับ